ดินสวยงามเลยครับโอ้ขึ้นบ่อจอเลยเหรอเย้โอ้โอ้สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับวันนี้อยู่กับทีมงานเสียเจิมเจ้ายักษ์ครับขับโดยมดตะนอยโอ้มันสวยงามจริงๆครับสวัสดีไปยังทีมงานครับมาจริงๆครับถอยแบบเซียนๆเลยครับมดตะนอยฝีมือไม่ธรรมดานี่เป็นไงล่ะวันนี้วิ่งงานเที่ยวครับไม่ได้แบกครับวันนี้จ้อยกระดุมกับปลาโอ้ยับมันเตะหน่อยตัวนี้เป็นซูเปอร์เอ็กครับใช้มาหลายปีแล้วนี่คันนี้ผมถ่ายมาก็หลายปีแล้วนะ3 ปีแล้วมั้งนี่ถ่ายทีมงานเสียเจิมจิก้ายังไม่ลงสนามครับนิ่มนวลมากครับซูเปอร์เอ็กความนิ่มนวลต้องยกให้เขาเลยครับลงลึกได้อีกครับบ่อนี้ไปเดี๋ยวตามไปดูที่เทครับยังไม่ได้รีแมปนะครับคันนี้สบายครับมาคันต่อไปครับไปกลับข้างล่างเลยคันนี้โอ้โหเดี๋ยวรถเทอร์โบเลยอ้าวทำไมคันนี้มันยาวจังเลยอ่ะดูช่วงล้อดิเปลี่ยนหัวใหม่หรือเปล่านี่หรือยังไงเหมือนเปลี่ยนหัวใหม่เลยกันเนี่ยน่าจะยกหัวเปลี่ยนใหม่แน่นอนเลยดูกระบะสวยงามเลยครับมุมนี้แจ๋วเลยโอ้เป็นบ่อเก่าครับดูดน้ำออกสูบน้ำออก
วิ่งไกลพอสมควรครับขาเดียวน่าจะประมาณ3 กิโลทางมันยากครับมันเลยไกลมันวิ่งเร็วไม่ได้มันเลยคลานไปเรื่อยๆครับ1 เที่ยวนี่ครึ่งชั่วโมงได้ครับน่าจะเกินครึ่งชั่วโมงครับโอ้ยสบายเลยครับน่าจะเป็นหัวไทยหรือเปล่าเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงครับไปกระบะยาวมากโอ้ขึ้นบอสบายครับน่าจะ 4HK นะเสียงนี้เอามาแล้วเจ้าโรโบคอปอูสุวรรณศักดิ์ 4HK อันนี้ดูสั้นๆป้อมๆครับเลยแต่ก่อนมอเตอร์น้อยก็ขับคันนี้แหละตอนนี้เปลี่ยนมาขับคันใหญ่แล้วดินใกล้จะหมดแล้วครับทางขึ้นตรงนี้มันจะลงไปนู่นเลยข้างล่างใส่ดินเต็มง่ายครับคันนี้ใส่แป๊บเดียวก็เต็มแล้วงานเที่ยวนี่กินหมูครับแต่ถ้าเป็นเจองานเหมานี่ใส่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่อ๋อเอามีพี่ร็อกด้วยเหมือนรถเสียเล็กเลยคันนี้เหมือนรถเสียเล็กเลยครับ
น่าจะใช่ครับน่าจะเป็นรถเสียเล็กเลยแหละเล็กประดับดวงดินนี้ค่อนข้างหายากครับโซนนี้วิ่งไกลจริงๆครับเพราะฉะนั้นการรับงานเนี่ยสำคัญมากเลยครับถ้ารับราคาถูกก็ขาดทุนเลยครับ เวลารับงานต้องดูบ่อดินก่อนนะไม่ใช่จะรับตะพื้นตะพือนะครับก่อนจะรับงานต้องมีบ่อดินก่อนนะครับเช็คระยะให้ดีนะครับจะได้เหลือนะครับเหลือเงินไว้ซ่อมรถบ้างไปสบายครับแค่นี้จิบจิบเดี๋ยวผมปิดท้ายกับเจ้าไฮเทคครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูที่เทนะครับคลิปหน้าเทแปลงใหญ่เลยครับเสียดายจิก้าไม่ได้วิ่งครับคนหาซื้อเยอะนะครับ140แต่หายากครับช่วงนี้รถติดงานหมดอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่หน้าฝนเหมือนเดิมแล้วนะครับหลายทีมงานก็เตรียมหางานหลวงไว้ทำครับทำหน้าฝนกับงานหลวงงานชาวบ้านนี่ทำหน้าแล้งครับสวยอยู่นะคันนี้เงียบงอนเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับหิวจาระบีแล้วลูกเพ่